สติคือเครื่องมือพัฒนาใจสวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านวันนี้เรามาพูดถึงหัวข้อที่เป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาชีวิตนั่นคือสติคือเครื่องมือพัฒนาใจคำว่าพัฒนาใจหมายถึงการทำให้ใจของเราดีขึ้นสูงขึ้นและมีคุณภาพมากขึ้นแต่จะพัฒนาใจได้จริงเราต้องมีเครื่องมือและเครื่องมือนั้นไม่ใช่อะไรอื่นเลยนอกจากสติการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ 1. ทำไมสติจึงสำคัญ เรามักพยายามพัฒนาโลกภายนอกบ้านรถเงินทองชื่อเสียงแต่เราลืมพัฒนาโลกภายในคือใจใจที่ไม่มีสติก็เหมือนเรือไม่มีหางเสือล่องไปตามกระแสคลื่นของอารมณ์ถูกโกรธพัดไปถูกโลภพาไปถูกความกลัวลากไปโดยไม่รู้ตัวแต่เมื่อมีสติใจเราจะตื่นและรู้ทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจทันทีเราจะเริ่มเห็นว่าความโกรธความเศร้าความกลัวมันไม่ใช่เราแต่มันเป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วดับไป 2. สติคือการรู้ตัวไม่ใช่การคิดบางคนเข้าใจว่าสติคือการคิดให้มากคิดให้รอบคอบแต่จริงๆแล้วสติคือการรู้โดยไม่ต้องคิดเช่นเวลาที่เราเดินแล้วรู้ว่ากำลังเดินเวลาที่เราหายใจแล้วรู้ว่ากำลังหายใจเวลาที่โกรธแล้วรู้ว่าตอนนี้โกรธแค่รู้เท่านั้นเองไม่ต้องด่วนตัดสินไม่ต้องผลักไสไม่ต้องเข้าข้างเมื่อเรารู้ทันความโกรธจะอ่อนกำลังลงทันทีเพราะสติคือตัวผู้สังเกตส่วนอารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้ผู้รู้กับสิ่งถูกรู้ไม่ใช่สิ่งเดียวกันตรงนี้เองคือจุดเริ่มของการพัฒนาใจ 3. สติช่วยควบคุมพฤติกรรมเมื่อมีสติเราจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราจะเห็นว่าเวลามีอารมณ์อย่างหนึ่งเรามักแสดงพฤติกรรมบางอย่างตามไปโดยอัตโนมัติเช่นเมื่อถูกตำหนิโต้กลับเมื่อเครียดหนีไปกินเมื่อเหงาเปิดมือถือไถหาความสุขชั่วคราวแต่เมื่อมีสติเราจะรู้ว่าตอนนี้เรากำลังหนีอารมณ์อยู่แล้วเราก็เลือกได้ว่าจะหนีต่อไปหรือจะอยู่กับความรู้สึกนั้นด้วยความเข้าใจสติจึงไม่ใช่แค่รู้เฉยๆแต่มันเปลี่ยนการตอบสนองของเราได้จากการทำไปเพราะอารมณ์นำมาเป็นทำเพราะความเข้าใจนำ 4. เหตุผลทางจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์แม้แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ยืนยันว่าสติช่วยลดความเครียดลดความวิตกกังวลและเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจเพราะเมื่อเรามีสติสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์จะสงบลงและสมองส่วนที่ใช้เหตุผลจะทำงานได้ดีขึ้นพูดง่ายๆคือสติทำให้เราฉลาดทางใจเพราะมันไม่ใช่แค่รู้แต่รู้เท่าทันอารมณ์และเมื่อรู้เท่าทันใจก็ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์อีกต่อไป 5. วิธีฝึกสติในชีวิตประจำวันสติไม่จำเป็นต้องฝึกเฉพาะในห้องปฏิบัติธรรมแต่ฝึกได้ทุกที่ทุกเวลาเช่นตอนตื่นเช้ารู้ว่ากำลังหายใจตอนเดินรู้เท้าที่ก้าวตอนพูดรู้คำที่กำลังจะออกจากปากตอนทำงานรู้ว่ากำลังคิดเรื่องอะไรตอนโกรธรู้ว่าอารมณ์กำลังร้อนขึ้นแค่รู้บ่อยๆใจจะค่อยๆสงบเบาและโปร่งสติจึงไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติแต่คือความปกติของใจที่กลับมารู้ตัวสรุปว่าเมื่อสติเกิดขึ้นใจก็ได้รับการพัฒนาใจที่เคยเร่าร้อนก็เย็นลงใจที่เคยสับสนก็ชัดขึ้นใจที่เคยกลัวก็มั่นคงขึ้นอย่าคิดว่าสติเป็นของพระเป็นของปฏิบัติธรรมในวัดแต่สติเป็นของคนที่อยากมีความสุขทุกคนเพราะไม่มีใครพัฒนาได้หากไม่มีสติคอยนำทางดังนั้นตั้งแต่วันนี้ลองหันกลับมารู้สึกตัวในสิ่งที่เราทำรู้ว่ากำลังคิดกำลังพูดกำลังรู้สึกอะไรแม้เพียงวันละนิดใจเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยสติคือเครื่องมือที่เปลี่ยนใจเราได้จริงและเมื่อใจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตก็จะเปลี่ยนตามขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรมมีสติมีใจที่ตื่นรู้อยู่กับตัวสว่างสงบและเป็นอิสระในทุกลมหายใจครับสาธุ